เดี๋ยว540จะสตาร์ทเครื่องนะครับทำการจะเปลี่ยนน้ำมันอีกครั้งหนึ่งนะครับผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยของนักผู้โดยสารโปรดเดินห่างจากเส้นขอบชานชาลาในทางที่1นะครับอีกสักครู่คู่ด่วนพิเศษจิตรศิลานั่งกองอากาศขบวนที่8จะนำขบวนรถเข้าที่บริษัทชาลาทางที่1ครับขอบคุณครับอันนี้540สตาร์ทเครื่องน่าจะสปีดหรือน้ำมันอีกครั้งกดไว้หน่อยเนี่ย2525ครับ2125กับ2516ครับโปรดทราบที่สถานีนครลำปางที่สถานีนครลำปางทางบริษัทที่มีความประสงค์จะลงสถานีนครลำปางขอให้ลงจากบนรถตรวจสอบของและสำหรับท่านก่อนลงเอารถด้วยครับตัวรถที่จอดที่บริษัทชาลาทางที่1ถึงตัวเกินสิ่งอิสระต้องเข้าประกาศตัวที่8จะทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ไปทางสถานีกรุงเทพทางบริษัทที่จะได้รับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดขอและสำหรับท่านที่สถานีด้านบนขบวนรถให้เรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ
ในเวลาผู้ตรวจพิเศษอิสระห้าปากทางที่แปดออกสถานีท่าปลาเพราะที่นี่เมื่อออกสถานีท่าปลาไปแล้วรับส่งท่าผู้โดยสารในบ้านปีนเด่นชัยศิลาอาต่อไปขอบคุณครับ พระเอกของเรานะครับ540ทำการจะเปลี่ยนนะครับวันนี้
เพราะก็เสร็จแล้วครับ